ทำไมมาไม่ออกเป็นเม็ดเลยทีนี้ออกเป็นเม็ดอยู่ว่าเคียไม่มาเราตีแล้วจ้าไม่เอาเราให้กินบอกใครร้องมึงอ่ะร้องบอกทุกคนเบียดยังเบียดอะไรยังไม่เอาเพลง